เสรีววานิชชาดกว่าด้วยเสรีววานิชพระไตรปิฎกอรรถกถาเสรีววานิชชาดกพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับอยู่ในเมืองสาวัตถีทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งผู้ละความเพียรเหมือนกันจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าอิทัจเจหินังวิลาเทสิดังนี้ก็พระศาสดาทรงเห็นภิกษุนั้นถูกภิกษุทั้งหลายนำมาโดยในก่อนนั้นแลจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอบวชในศาสนาอันให้มรรคผลเห็นปานนี้เมื่อเธอละความเพียรเสียจากเศร้าโศกตลอดกาลนานเหมือนเสรีววานิชเสื่อมจากถาทองอันมีค่า100,000ฉะนั้นภิกษุทั้งหลายทูลอ้อนวอนพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อทรงแสดงเรื่องนั้นให้แจ่มแจ้งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำเหตุอันระหว่างภพปกปิดไว้ให้ปรากฏในอดีตการในกัปที่5แต่ภัทรกัปนี้พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นพ่อค้าเล่ชื่อว่าเสรีวะในแคว้นเสรีวรัตน์เสรีววานิชนั้นเมื่อไปเพื่อต้องการค้าขายกับพ่อค้าเล่ผู้โลเลคนหนึ่งข้ามแม่น้ำชื่อว่านิลพาหะแล้วเข้าไปยังพระนครชื่อว่าอลิฏฐาปุระแบ่งถนนในนครไปคนละทางกันแล้วเที่ยวขายสินค้าในถนนที่ประจวบกับตนฝ่ายวานิชนอกนี้ยึดเอาถนนที่ประจวบเข้ากับตนเท่านั้นก็ในนครนั้นได้มีตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่งเป็นตระกูลเก่าแก่บุตรพี่น้องและทรัพย์สินทั้งปวงได้หมดสิ้นไปได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งเหลืออยู่กับยายหลานแม้ทั้งสองนั้นกระทำการรับจ้างคนอื่นเลี้ยงชีวิตก็ในเรือนนั้นได้มีถาดทองที่มหาเศรษฐีของยายกับหลานนั้นเคยใช้สอยถูกเก็บไว้กับภาชนะอื่นๆเมื่อไม่ได้ใช้สอยมานานเขม่าก็จับยายและหลานเหล่านั้นย่อมไม่รู้แม้ความที่ถาดนั้นเป็นถาดทองสมัยนั้นวานิชโลเลคนนั้นเที่ยวร้องขายของว่าจงถือเอาเครื่องประดับได้ไปถึงประตูบ้านนั้นกุมาริกานั้นเห็นวานิชนั้นจึงกล่าวกับยายว่ายายขอยายจงซื้อเครื่องประดับอย่างหนึ่งให้หนูยายกล่าวว่าหนูเอ๋ยเราเป็นคนจนจักเอาอะไรไปซื้อกุมาริกากล่าวว่าพวกเรามีถาดใบนี้อยู่และถาดใบนี้ไม่เป็นอุปการะเกื้อกูลแก่พวกเราจงให้ถาดใบนี้แล้วถือเอาเครื่องประดับยายจึงให้เรียกนายวานิชมาแล้วให้นั่งบนอาสนะให้ถือถาดใบนั้นแล้วกล่าวว่าเจ้านายท่านจงถือเอาถาดนี้แล้วให้เครื่องประดับอะไรๆก็ได้แก่หลานสาวของท่านนายวานิชเอามือจับถาดนั้นแลคิดว่าจะเป็นถาดทองจึงพลิกเอาเข็มขีดที่หลังถาดรู้ว่าเป็นทองจึงคิดว่าเราจักไม่ให้อะไรแก่คนเหล่านี้จักนำถาดนี้ไปแล้วกล่าวว่าถาดใบนี้มีราคาอะไรราคาของถาดใบนี้แม้กึ่งมาศกก็ยังไม่ถึงจึงโยนไปที่ภาคพื้นแล้วลุกจากอาสนะหลีกไปพระโพธิสัตว์คิดว่าคนอื่นย่อมได้เพื่อจะเข้าไปยังถนน
ที่นายวานิชนั้นเข้าไปแล้วออกไปจึงเข้าไปยังถนนนั้นร้องขายของว่าจงถือเอาเครื่องประดับดังนี้ได้ไปถึงประตูบ้านนั้นนั่นแหละกุมาริกานั้นกล่าวกับยายเหมือนอย่างนั้นแหละอีกลำดับนั้นยายได้กล่าวกับกุมาริกานั้นว่าหลานเอ๋ยนายวานิชผู้ยังมาเรือนนี้โยนถาดนั้นลงบนภาคพื้นไปแล้วบัดนี้เราจะให้อะไรแล้วถือเอาเครื่องประดับกุมาริกากล่าวว่ายายนายวานิชคนนั้นพูดจาหยาบคายส่วนนายวานิชคนนี้น่ารักพูดจาอ่อนโยนคงจะรับเอายายจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นจงเรียกเขามากุมาริกานั้นจึงเรียกนายวานิชนั้นมาลำดับนั้นยายและหลานได้ให้ถาดใบนั้นแก่พระโพธิสัตว์นั้นผู้เข้าไปยังเรือนแล้วนั่งพระโพธิสัตว์นั้นรู้ว่าถาดนั้นเป็นถาดทองจึงกล่าวว่าแม่ถาดใบนี้มีค่าตั้งแสนสินค้าอันมีค่าเท่าถาดไม่มีในมือของเรายายและหลานจึงกล่าวว่าเจ้านายนายวานิชผู้มาก่อนพูดว่าถาดใบนี้มีค่าไม่ถึงแม้กึ่งมาศกแล้วเหวี่ยงถาดลงพื้นไปแต่ถาดใบนี้จะเกิดเป็นถาดทองเพราะบุญของท่านพวกเราให้ถาดใบนี้แก่ท่านท่านจะให้อะไรก็ได้แก่พวกเราแล้วถือเอาถาดใบนี้ไปเถิดขณะนั้นพระโพธิสัตว์จึงให้กหาปณะ500ซึ่งอยู่ในมือและสินค้าซึ่งมีราคา500กหาปณะทั้งหมดแล้วขอเอาไว้เพียงเท่านี้ว่าท่านทั้งหลายจงให้ตาช่างนี้กับถุงและให้กหาปณะ8กหาปณะแก่ข้าพเจ้าแล้วถือเอาถาดนั้นหลีกไปพระโพธิสัตว์นั้นรีบไปยังฝั่งแม่น้ำให้นายเรือ8กหาปณะแล้วขึ้นเรือไปฝ่ายนายวานิชพาลหวนกลับไปเรือนั้นอีกแล้วกล่าวว่าท่านจงนำถาดใบนั้นมาแล้วจะให้อะไรบางอย่างแก่ท่านหญิงนั้นบริพาทนายวานิชพาลคนนั้นแล้วกล่าวว่าท่านได้กระทำถาดทองอันมีค่าตั้งแสนของพวกเราให้มีค่าเพียงกึ่งมาศกแต่นายวานิชผู้มีธรรมคนหนึ่งเหมือนกับนายท่านนั้นแหละให้ทรัพย์1,000แก่พวกเราแล้วถือเอาถาดทองนั้นไปแล้วนายวานิชพาลได้ฟังดังนั้นคิดว่าเราเป็นผู้เสื่อมจากถาดทองอันมีค่าตั้งแสนวานิชคนนี้ทำความเสื่อมอย่างใหญ่หลวงแก่เราหนอเกิดความโศกมีกำลังไม่อาจดำรงสติไว้ได้จึงสลบไปพอฟื้นได้โปรยกหาปณะที่อยู่ในกำมือและสิ่งของไว้ที่ประตูเรือนนั่นแหละทิ้งผ้านุ่งผ้าห่มถือกันช่างทำเป็นไม้ค้อนหลีกไปตามรอยเท้าของพระโพธิสัตว์ไปถึงฝั่งแม่น้ำนั้นเห็นพระโพธิสัตว์กำลังไปอยู่จึงกล่าวว่านายเรือผู้เจริญท่านจงกลับเรือพระโพธิสัตว์ห้ามว่าอย่ากลับเมื่อนายวานิชพาลแม่นอกนี้เห็นพระโพธิสัตว์ไปอยู่นั่นแลเกิดความโศกมีกำลังหาไทยร้อนเลือดพุ่งออกจากปากหาไทยแตกเหมือนโคลนในบึงฉะนั้นนายวานิชนั้นผูกอาฆาตพระโพธิสัตว์ถึงความสิ้นชีวิตลงณที่นั้นนั่นเองนี้เป็นการผูกอาฆาต
ในพระโพธิสัตว์ของพระเทวทัตเป็นครั้งแรกพระโพธิสัตว์กระทำบุญมีทานเป็นต้นได้ไปตามยถากรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้นตรัสพระธรรมเทศนาแล้วได้ตรัสพระคาถานี้ว่าถ้าท่านพลาดโสดาปัตติมรรคคือความแน่นอนแห่งพระสัทธรรมในศาสนานี้ท่านจะต้องเดือดร้อนใจในภายหลังสิ้นกาลนานเหมือนนายวานิชชื่อเสรีวะผู้นี้ฉะนั้นพระศาสดาทรงถือเอายอดด้วยพระอรหันต์ทรงแสดงพระธรรมเทศนานี้แก่ภิกษุนี้อย่างนี้แล้วทรงประกาศสัจจะสี่ในเวลาจบสัจจะภิกษุผู้ละความเพียรดำรงอยู่ในพระอรหันต์อันเป็นผลเลิศแม้พระศาสดาก็ทรงตัดเรื่องสองเรื่องสืบต่อกันแล้วทรงประชุมชาดกว่าวานิชพานในการนั้นได้เป็นพระเทวทัตในบัดนี้นายวานิชผู้เป็นบัณฑิตในการนั้นได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แหล